โอเควิทยาศาสตร์5/1นะคะเรายังอยู่หน่วยที่5นะคะสิ่งมีชีวิตบทที่2ชื่อสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมนะคะเด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้วกับป่าชายเลนนะคะและเด็กๆได้เห็นของจริงไปแล้วนะคะที่เด็กๆไปวัดถุงทองนะคะแถววัดถุงทองตากอากาศบางปูนะคะจะมีป่าชายเลนขึ้นนะคะบริเวณนั้นจะมีน้ำทะเลท่วมถึงอย่างสม่ำเสมอและเป็นบริเวณที่มีน้ำกร่อยนะคะน้ำกร่อยคือจะไม่เค็มเกินไปจะไม่จืดเกินไปนะคะคือบริเวณที่อยู่บริเวณปากแม่น้ำเช่นบ้านเรานะคะที่ปากน้ำเนาะมันก็จะเป็นปากแม่น้ำเจ้าพระยากับปากอ่าวไทยนะคะมาเจอกันบริเวณบ้านเราเราเรียกว่าปากน้ำจะมีป่าชายเลนเยอะนะคะสิ่งมีชีวิตในป่าชายเลนที่เด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้วก็คือมีปลาตีนเนาะมีปูเปรี้ยวกล้ามดาบมีกุ้งดิบขันนะคะส่วนพืชก็จะมีป่ากงกลางป่าแสมต้นลำพูนต้นลำแพงต้นเหนือปลาหมอนะคะสิ่งเหล่านี้จะสามารถเจริญเติบโตในป่าชายเลนได้นะคะวันนี้เธอจะพาเด็กไปเรียนรู้นะคะสิ่งมีชีวิตที่มีโครงสร้างและลักษณะที่เหมาะสมตามแหล่งที่อยู่ต่างๆนะคะเช่นนักเรียนนะคะนักเรียนจะมีแหล่งที่อยู่อาศัยก็คือบ้านใช่ไหมคะนักเรียนจะไปอาศัยอยู่บนต้นไม้ได้ไหมไม่ได้นะคะนักเรียนอยู่บ้านครับยกเว้นต้นไม้ที่มันแข็งแรงแล้วเราก็ไปสร้างบ้านต้นไม้ นั่นก็คือเราก็อาศัยอยู่ในบ้านหอมไม่ใช่เราก็คือเราไปอยู่อาศัยอยู่บนต้นไม้เลยได้ไหมไปอยู่ตามกิ่งไม้เลยได้ไหมไม่ได้นะคะเราต้องอาศัยอยู่ในบ้านของเราเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยเลี้ยงลูกอ่อนออกลูกออกหลานนะคะอันนี้แหละเขาเรียกว่าแหล่งที่อยู่อาศัยนะคะเข้ามาค่ะวันนี้เราขึ้นกิจกรรมที่1นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เราจะขึ้นกิจกรรมที่1นะคะโครงสร้างและลักษณะของสิ่งมีชีวิตเหมาะสมสำหรับแหล่งที่อยู่อย่างไรนะคะกิจกรรมนี้เพื่อให้นักเรียนสามารถสังเกตรวบรวมข้อมูลและบรรยายโครงสร้างและลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่นะคะนั้นๆนะคะทั้งบนบกและในน้ำนะคะมันจะมีสิ่งแวดล้อมที่จะสามารถปรับตัวเข้าสู่สิ่งแวดล้อมนั้นๆได้อย่างไรจึงจะเหมาะสมกับการดำรงชีวิตของพืชสัตว์แม้กระทั่งมนุษย์เหมือนเรานะคะจะต้องปรับสภาพให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิตนะคะเดี๋ยวเราจะไปชมคลิปวิดีโอเด็กๆคะชมคลิปวิดีโอเสร็จแล้วเชื่อขอดินสอ1แท่งแล้วก็ยางลบด้วยนะคะเชื่อขอดินสอกับยางลบเพราะว่าเชื่อจะให้เด็กๆวาดรูปในหน้าที่90ค่ะบันทึกการทดลองเด็กๆจะวาดรูปหรือว่าเด็กๆจะเขียนวาดรูปครับนะคะตอนนี้17คนนะคะตอนนี้17คนกับอะไรไปนักเรียนพอจะบอกครูได้ไหมคะอ๋อครั้งที่แล้วเราเรียนรู้ กิจกรรมที่1ยังเขียนไม่เสร็จ ไทยแลนด์ต้องมีการปรับ กิจกรรมที่1ยังเขียน โครงสร้างและ ใช่ ลักษณะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวชื่อตามให้ กับแหล่งที่อยู่ อ๋อครับ เยี่ยมมากเลยค่ะรับบี้แล้ว อื ถ้าม ว่า แหล่งที่อยู่นี้ล่ะคะนักเรียนรู้จักแหล่งที่อยู่นี้ไหมคะ นั่นมันทะเลทรายนี่คะ ใช่ค่ะบริเวณทะเลทรายด้วยนะคะในตอนกลางวันจะมีอุณหภูมิสูงหรือมีอากาศร้อนมากค่ะแต่ในตอนกลางคืนนะคะก็จะมีอุณหภูมิต่ำหรือมีอากาศหนาวเย็นค่ะซึ่งทะเลทรายเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีความแห้งแล้งและมีทรายปกคลุมนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีฝุ่นทรายด้วยค่ะถ้าทะเลทรายมีลักษณะแบบนี้นักเรียนคิดว่าจะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ในแหล่งที่อยู่นี้ไหมคะและถ้ามีสิ่งมีชีวิตที่สามารถอาศัยอยู่ในทะเลทรายได้ สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นจะมีการปรับโครงสร้างและลักษณะให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิตได้อย่างไรคะ แล้วนักเรียนล่ะคะคิดว่ายังไงถ้าหากตอนนี้เนี่ยนักเรียนยังไม่แน่ใจก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าในวันนี้เนี่ยครูอยากจะชวนนักเรียนไปทำกิจกรรมที่1โครงสร้างและลักษณะของสิ่งมีชีวิตเหมาะสมกับแหล่งที่อยู่อย่างไร
เพื่อเราจะไปหาคำตอบนี้ด้วยกันค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาอ่านจุดประสงค์ของกิจกรรมนี้ในหัวข้อทำเป็นคิดเป็นกันก่อนนะคะ ขณะอ่านก็ให้นักเรียนกดพักวิดีโอไว้ก่อน เมื่ออ่านจบแล้วก็ให้นักเรียนกดเล่นต่อ ถ้าพร้อมแล้วเราไปอ่านกันเลยค่ะ นักเรียนอ่านจุดประสงค์ของกิจกรรมนี้กันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ นักเรียนก็จะได้เรียนรู้จากการสังเกต และรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับโครงสร้างและลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่นะคะ และเมื่อทำกิจกรรมนี้แล้วนักเรียนจะสามารถทำอะไรได้คะรับบี้ต้องตอบได้แน่ๆเลย เราก็จะสามารถบรรยายโครงสร้างและลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่ต่างๆได้ค่ะ ที่อยู่นั้นค่ะ ครูอยากรู้จังเลยค่ะว่ารับบี้จะไปสำรวจที่ไหนนะ รับบี้ยังไม่แน่ใจเลยค่ะ แต่รับบี้ก็คิดว่าจะไปที่สวนผลไม้ของคุณลุงค่ะ น่าสนใจมากเลยสิ่งมีชีวิตในท้องถิ่นของนักเรียนก็ให้กดพักวิดีโอไว้ก่อนค่ะ เมื่อนักเรียนบันทึกผลการทำกิจกรรมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดเล่นวิดีโอต่อแล้วกลับมาสนุกกันต่อค่ะ อุ๊ยนั่นรับบี้เจอแล้วค่ะ มีนกที่อยู่บนกิ่งไม้ตัวหนึ่งน่ารักมากเลย หัวแหลมด้วย นกอะไรเหรอคะคุณครู อ๋อ นั่นนกประหลอดหัวโขนค่ะ หรือที่บางคนเนี่ยชอบเรียกว่านกกรงหัวจุกนะคะ อ๋อ นกกรงหัวจุก มีหน้าล่ะ รับบี้เห็นมันหัวแหลมๆ อ้าว มันบินไปโน่นแล้วค่ะ อ๋อ มันบินไปจิกกินผลไม้นี่เอง น่าจะอร่อยนะเนี่ย เอ๊ะ มันจะบินไปที่ไหนต่อนะ อ๋อ มันบินไปที่รังค่ะรับบี้ที่บนต้นไม้ด้านนี้นะคะ ว้าว รังนกอยู่บนต้นไม้แบบนี้นี่เอง แถมมีลูกนกอยู่ในรังด้วยค่ะ น่ารักจัง รับบี้จะสังเกตโครงสร้างและลักษณะของนกประหลอดหัวโขนได้ไหมคะคุณครู ได้สิคะ แล้วก็รับบี้อย่าลืมวาดภาพโครงสร้างลักษณะของนก พร้อมทั้งระบุแหล่งที่อยู่ด้วยนะคะ โอเคค่ะ นักเรียนและรับบี้บันทึกผลการสังเกตเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ แถมยังระบุแหล่งที่อยู่ด้วย งั้นรับบี้ช่วยนำเสนอให้เพื่อนๆฟังหน่อยได้ไหมคะว่าพบอะไรบ้าง ได้ค่ะ นกประหลอดหัวโขนมีปีก1 คู่ มีขา2 ขา มีตีน และมีปากแหลม แหล่งที่อยู่คือบนต้นไม้ที่สวนผลไม้ชายป่าค่ะ จะพบว่าตีนของนกเนี่ยมีทั้งหมด 4 นิ้วค่ะ เป็นนิ้ว เด็กๆสังเกตดูนิ้วเท้าของนกตัวนี้นะคะ เด็กๆสังเกตดูนิ้วเท้าของนก หน้า3 นิ้วแล้วก็ข้างหลัง1 นิ้วนะคะ ซึ่งทำให้มันยึดเกาะกิ่งไม้ได้ดีค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าโครงสร้างลักษณะของปีก ตีนและปากของนกประหลอดหัวโขนนั้น เหมาะสมกับการดำรงชีวิตบนต้นไม้ในสวนผลไม้แห่งนี้ค่ะ โอเค เด็กๆจับดินสอค่ะเดี๋ยวเชื่อจะให้เด็กๆวาดรูป เด็กๆจับดินสอค่ะ เมื่อกี้เด็กๆเจอนกประหลอดหัวโขนใช่ไหมคะ วันนี้เดี๋ยวเชื่อจะให้เด็กๆวาดรูปนกกระเตงนกกางเขนนะคะ นกกางเขนบ้านเชิญเนี่ยค่ะเชิญเลี้ยงปลาไว้บ่อหนึ่งอยู่หน้าบ้านไอ้นกตัวเนี้ยมันชอบมากินปลาของเชิญเป็นอาหารนะคะ ครับ ขอดูอันนั้นก่อนครับเชิญข้างบนเสร็จเชิญผม ฮะ ข้างบนผมยังไม่เสร็จ อันนี้เหรอคะใช่ไหม ใช่ครับ โอเคนะคะ เด็กๆก็จะวาดรูปนก
กางเขนเด็กๆเขียนค่ะนกกางเขนค่ะ ลูกกลางเข็มเป็นยังไงเชอ อ่าเดี๋ยวเราดูกัน มัน นะคะ แบบกลางปีกอะ นกกางเขนนะคะ จะอาศัยอยู่บนต้นไม้ออกไข่แล้วก็เลี้ยงลูกอ่อนนะคะ แล้วทำไมมันต้องชื่อกลางเข็มหน้าที่90ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะใช่ถึงหน้า90ค่ะ เสร็จแล้วครับ เชื่อหนูยังไม่เสร็จ รวบรวมข้อมูลและบรรยายจุดประสงค์นี้ใช่เขียนตั้งแต่วันศุกร์แล้วใช่ไหมหรือว่ายังไงหรือว่า ไม่ใช่ค่ะ โอเค ในแหล่งที่อยู่ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วครับ โอเค สิ่งมีชีวิตที่นักเรียนสังเกตคือนกกางเขนนะคะ อันนี้คือเด็กๆวาดรูปนกกางเขนนะคะ นกกางเขน ใช่ว่าตามชื่อใช่ปะ ครับ no ไม่ใช่ ว่าตามชิดว่าตามจินตนาการตัวเอง ออมครับเชิญเลคคอร์ดอยู่ อ นะ อม ลูก เดี๋ยวน้องตก เดี๋ยวน้องตกเชิญเลคคอร์ดอยู่นะลูกอย่าเล่น ครับ เดี๋ยวน้องตกเดี๋ยวได้เจ็บวาดเสร็จแล้วลงสีเลยใช่ไหมคะ ค่ะนี่สินะคะเด็กๆสังเกตนะคะ โครงสร้างลักษณะของต้นไม้ของ
ของนกตัวนี้นะคะ จะเหมาะสมกับการดำรงชีวิตอยู่ใน ใช่ครับใช่ครับ ครับ ผมไม่มีสีเทาอ่ะใช่เราต้องใช้สีอะไรระบายมันได้ไหมครับ สีที่สองค่ะอันที่สองแรงเงาเอา ได้ครับครูได้ครับได้ครับ ค่ะเด็กๆดูนะคะให้เด็กดูนะคะ นกนี้จะมีกรงเล็บนะคะ มีกรงเล็บเอาไว้เกาะ กับกิ่งไม้นะคะเด็กๆนะคะ เพื่อจะให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิตบนต้นไม้ เพื่อไม่ให้มันตกลงมาจากต้นไม้นะคะ มันจะมีกรงเล็บกรงเล็บข้างหน้าจะมีและข้างหลังอีกหนึ่งนิ้วนะคะ เพื่อจะให้ยึดเกาะกับ ผมจะอยู่บนพื้นหญ้าได้ไหมครับ มากค่ะ เพื่อนกค่ะนกคือจะบอกว่านกอาศัยอยู่บนต้นไม้อะค่ะเห็นตา เธอผมคิดว่ามันเหมือนนกพิราบมากกว่า จ้าโอเค นกนะคะอาศัยอยู่บนต้นไม้นะคะ เป็นแหล่งที่อยู่อาศัย เป็นเอาไว้สำหรับเลี้ยงลูกอ่อนนะคะ ออกไข่นะคะ เติบโตในต้นไม้เนาะก็เหมือนคนเรา เสร็จแล้วครับ แต่ว่าผมเผลอเขียนอยู่บนพื้นหญ้าไปแล้วช่วยระบายสีหญ้าไปด้วย นกส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่พื้นหญ้าที่เป็นสัตว์ คือผมนึกภาพมันแบบ อาจจะออกมาเดินนะเชอก็เล ตร ย ง ว่า ข้างล่างที่เขียนว่าแหล่งที่อยู่คือเองเขียนว่าอะไร บนพื้นหญ้า เองก็วงเล็บแล้วบอกว่า จริง ๆ อยู่บนต้นไม้น้องออกมาเดินเล่นเฉยๆแค่นั้นเอง แล้วก็วงเล็บว่าอยู่บนต้นไม้เป็นตา ใช่ เขาวาดรูปต้นไม้อีกหนึ่งต้นให้เชิด เป็นบ้านให้น้อง เออ ที่จริง แค่นั้นแหละ จริงๆ แล้ว น้ ก็ องอยู่ ทำรังแค่นั้นนะคะโอเคไหมคะคุณตา สบายๆเชอ หนูรู้สึกว่าตัวเองกำลังวาดอีกาอยู่ หนูไปดูรูปมาจริง ๆ แล้วน้องมีสีขาวๆด้วยใช่ไหมคะเชอร์ ใช่จะมีสีขาวอยู่ตรงบริเวณลำคอโอเคนะโอเคแบบนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะนะคะเด็กๆคะระบายสีเอาไว้ระบายตอนเย็นก็ได้ค่ะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาเอานะคะ
เด็กๆป่าเราไปบันทึกผลกันก่อนนะคะ บันทึกผลกันก่อน เด็กๆคะเดี๋ยวระบายสีเอาไว้ทำตอนว่างๆนะคะ แล้วก็ตอนเย็นถ่ายรูปส่งมาให้เชิญนะคะ หนูทำเสร็จหมดแล้วค่ะ อ๋อเหรอโอเคโอเค thank you นะคะ ผมมันจะนะผมทำเสร็จแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยว โอ หนู เค ขอส่งผลงานตรงนี้เลย โอเคโอเคส่งแล้วเหรอมา นี่ส่งให้เชอร์ดูตรง ไหน นี้ ไห เล น ย ไหนเชื่อขอดูก่อนเดี๋ยวเชื่อหาเดี๋ยวต้าก่อนนะเดี๋ยวเชื่อหา ครับผม โอเคโอเค ถูกต้องโอเคเดลต้าถูกต้องค่ะ ขอบคุณครับ เด็กๆเห็นไหมเห็นของต้าไหมจะรีบปิดไปไหนโอเคโอเค เห็นครับเชอร์ โอเค thank you เหมือนวาดอีกาเลยอะ เป็นไรค่ะต่อไปค่ะ ผลจากการอภิปรายโครงสร้างในลักษณะของสิ่งมีชีวิตนะคะตูนของตูนล่ะตูน กูเลื่อนลงหน่อยยังเขียนไม่เสร็จ เสร็จยังการ์ตูนต่อไปค่ะนกกางเขนมีขาสองขา มีขาสองขา มีตีนสองตีน มีนิ้วนะคะ มีนิ้วข้างหน้า3 นิ้ว แล้วก็นิ้วข้างหลังอีก1 นิ้วนะคะ อันนี้คือโครงสร้างลักษณะของนกกางเขนค่ะ เสร็จแล้วครับ มันอยู่ไหนเหรอก็คือตรงไอ้แก้งซ้ายเลย อะไรนะคะหอมเชื่อไม่ได้ยิน ไอ้ตรงที่แซดมีตีนเนี่ยชื่อมันก็คือตัวเท้าค่ะ มันนิ้วค่ะนิ้วโกงเล็บมันค่ะที่เขาเรียกว่าโกงเล็บอะค่ะ มีโกงเล็บ3 นิ้วอยู่ข้างหน้าอีกนิ้ว1ไว้ข้างหลังเอาไว้เกาะกิ่งต้นไม้นะคะ โครงสร้างและลักษณะนั้นเหมาะสมกับการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่คือทำให้ยึดเกาะกับกิ่งไม้ได้นะคะ ไม่ได้ อืมเด็กๆแป๊บนึงนะคะ ต่อไปฉันรู้อะไรบ้าง เด็กๆ คะ ถ้าคำว่าฉันรู้อะไรบ้างตอนนี้เด็กๆต้องดูวิดีโอก่อน และเด็กๆสามารถตอบได้ เด็กๆจะต้องเด็กๆดูวิดีโอนะคะ แล้ววิดีโอนี้อาจจะจบตอนพักเที่ยงพอดี แล้ววันพรุ่งนี้ถ้าครูติ๋มให้เราก็จะมาตอบฉันรู้อะไรนะคะ ค่ะ หรือถ้าทันเราก็เอาในคาบเราเลยนะคะ มันไม่ยาวคลิปวิดีโอนี้คือเด็กๆชอบนะคะเชื่อดูเชื่อยังชอบเลยนะคะ เป็นคลิปวิดีโอที่น่ารักมากนะคะ ไปอ่านด้วยกันเลยนะคะเพื่อน เชอร์นกในคลิปวิดีโอไม่ต่างจากผมอ่ะ เรื่องใบงานใบความรู้นะคะ เรื่องโครงสร้างและลักษณะของสิ่งมีชีวิตในแหล่งที่อยู่ต่างๆนะคะ แหล่งที่อยู่แรกก็คือในน้ำนะคะห้วยหนองคลองบึงนะคะลำคลองสระน้ำแม่น้ำนะคะ จะพบกบปลานะคะที่อาศัยอยู่ในน้ำนะคะ มีปลา มีครีบกบมีพังผืดเชื่อมระหว่างนิ้วเท้านะคะ แล้วก็จะมีพวกพืชนะคะพืชน้ำเช่นผักตบชวาผักกระเฉดนะคะดำรงชีวิตอยู่ในน้ำต่อมาต่อไปบริเวณขั้วโลกนะคะบริเวณขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้นะคะเด็กๆก็จะพบหมีขั้วโลกนะคะแล้วก็นกฮูกนกเพนกวินนะคะหมาป่าขั้วโลกนะคะสัตว์เหล่านี้นะคะเรามาดูหมี
หมีขั้วโลกนะคะ ก็จะมีขนหนาปกคลุมร่างกาย มีชั้นไขมันใต้ผิวหนังที่หนา เพื่อให้ร่างกายนั้นอบอุ่น และขนสีขาวนี้ยังทำให้กลมกลืนกับแหล่งที่อยู่อาศัย เพราะว่าขั้วโลกก็จะมีพวกหิมะใช่ไหมคะ มีสีหิมะจะมีสีขาวนะคะ ดังนั้นสัตว์บริเวณขั้วโลกจะมีลักษณะค่อนข้างที่ออกสีขาวๆนะคะ โอเคนะคะ ทะเลทรายค่ะ ทะเลทรายก็จะพบอูฐสุนัขจิ้งจอกกับบอลเพชรนะคะ เด็กๆจะได้ดูต่อ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนน่าจะอ่านใบความรู้กันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ รับบี้ก็อ่านใบความรู้เสร็จแล้วค่ะ โอเคค่ะ นักเรียนคะจากใบความรู้เนี่ยมีแหล่งที่อยู่หลายแหล่งเลยนะคะ นักเรียนบอกครูได้ไหมคะว่ามีแหล่งที่อยู่อะไรบ้าง รับบี้ตอบได้ค่ะ มีแหล่งที่อยู่ 3 แหล่ง ได้แก่ แหล่งน้ำขั้วโลกเหนือ แล้วก็ทะเลทรายค่ะ ถูกต้องค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าสิ่งมีชีวิตมีโครงสร้างและลักษณะอย่างไรบ้างที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่ต่างๆค่ะ เรามาเริ่มจากแหล่งที่อยู่แรก นั่นก็คือแหล่งน้ำนักเรียนน่าจะตอบได้นะคะว่าแหล่งน้ำคือบริเวณที่มีน้ำอยู่เป็นจำนวนมาก นักเรียนคะที่แหล่งน้ำเนี่ยเราพบสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างคะ มีพืชน้ำและสัตว์น้ำอาศัยอยู่ที่แหล่งน้ำค่ะ สัตว์ในแหล่งน้ำก็เช่น ปลา กุ้ง หอย และกบ ส่วนพืชน้ำก็เช่น ผักตบชวาแล้วก็ผักกระเฉดค่ะ ใช่ค่ะ ที่แหล่งน้ำนะคะเราสามารถพบได้ทั้งพืชและสัตว์เลยค่ะ ทีนี้นักเรียนพอจะบอกครูได้ไหมคะว่า สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ที่แหล่งน้ำเนี่ยมีการปรับโครงสร้างลักษณะอย่างไรบ้าง เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ที่แหล่งน้ำได้คะ สัตว์ในแหล่งน้ำต้องมีส่วนที่ช่วยในการเคลื่อนที่ในน้ำค่ะ เช่น ปลามีครีบ และกบมีพังผืด เชื่อมระหว่างนิ้วซึ่งช่วยในการว่ายน้ำค่ะ ถูกต้องเลยค่ะรับบี้สัตว์เหล่านี้นะคะมีการปรับโครงสร้างลักษณะของร่างกายให้มีส่วนที่ช่วยในการเคลื่อนที่ในน้ำอย่างคล่องแคล่ว เพื่อประโยชน์ในการหาอาหารและหลบหนีผู้ล่าค่ะ นอกจากสัตว์แล้วนะคะ พืชบางชนิดในแหล่งน้ำเช่นผักตบชวาและผักกระเฉดก็มีการปรับโครงสร้างลักษณะให้สามารถลอยน้ำได้ด้วยนะคะ งั้นเราไปดูแหล่งที่อยู่ต่อไปกันเลยนะคะ นั่นก็คือบริเวณขั้วโลก นักเรียนคะบริเวณขั้วโลกมีลักษณะอย่างไรคะ รับบี้ตอบได้ค่ะ บริเวณขั้วโลกมีอากาศหนาวเย็นตลอดปี และมีหิมะปกคลุมค่ะ ถูกต้องค่ะ แล้วที่บริเวณขั้วโลกเนี่ยเราสามารถพบสัตว์อะไรได้บ้างคะ และสัตว์เหล่านั้นต้องปรับโครงสร้างลักษณะอย่างไรเพื่อให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้คะ สัตว์ที่ขั้วโลกจะมีหมีขั้วโลก นกเพนกวิน นกฮูกขั้วโลก และก็หมาป่าขั้วโลกค่ะ ส่วนใหญ่สัตว์ในบริเวณขั้วโลกมีขนสีขาว เพราะเป็นสีที่ทำให้พวกมันดูกลมกลืนกับสีของหิมะใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะรับบี้ช่างสังเกตดีมากเลยนะคะ การที่สัตว์ที่บริเวณขั้วโลกมีขนสีขาว ก็เพื่อทำให้พวกมันเนี่ยกลมกลืนกับสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยหิมะค่ะ นอกจากนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับการล่าเหยื่อด้วยนะคะนอกจากนี้สัตว์ที่บริเวณขั้วโลกยังมีการปรับโครงสร้างลักษณะอย่างไรอีกบ้างคะ รับบี้คิดว่าสัตว์เหล่านี้จะมีขนที่หนาๆปกคลุมร่างกาย มันจะได้ไม่หนาวค่ะคุณครู ใช่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหมีขั้วโลก นกเพนกวิน นกฮูกขั้วโลก แล้วก็หมาป่าขั้วโลกนะคะ ต่างก็มีขนหนาๆปกคลุมร่างกาย แล้วก็ที่ใต้ผิวหนังนะคะ ก็มีชั้นไขมันหนาๆช่วยให้ร่างกายอบอุ่นค่ะ นอกจากนี้นะคะหมาป่าขั้วโลกเนี่ยก็มีการปรับโครงสร้างลักษณะของใบหูแล้วก็จมูกให้สั้นนะคะ เพื่อลดการระบายความร้อนค่ะ ทีนี้เราก็มาถึงแหล่งที่อยู่สุดท้ายนะคะ นั่นก็คือทะเลทรายค่ะ ซึ่งในตอนกลางวันเนี่ยก็มีอุณหภูมิสูง ส่วนในตอนกลางคืนนะคะก็มีอุณหภูมิต่ำค่ะ นอกจากนี้นะคะทะเลทรายก็เป็นพื้นที่ที่มีความแห้งแล้งแล้วก็ปกคลุมไปด้วยทราย แล้วก็ยังมีฝุ่นทรายด้วยนะคะในทะเลทรายเราจะสามารถพบสิ่งมีชีวิตอะไรได้บ้างคะ
แล้วสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นจะต้องปรับโครงสร้างลักษณะอย่างไร จึงจะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้คะ ตอนแรกรับบี้คิดว่าทะเลทรายจะไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่เลยค่ะ แต่หลังจากอ่านใบความรู้แล้วรับบี้รู้แล้วค่ะว่าทะเลทรายมีสิ่งมีชีวิตหลายชนิดเลย เช่น อูฐซึ่งมีหนอกสำหรับเก็บไขมันไว้ใช้เมื่อไม่มีอาหาร มีขนตายาวเพื่อป้องกันฝุ่นทรายเข้าตา มีขายาวเพื่อให้ลำตัวอยู่ห่างจากพื้นทรายที่ร้อน แล้วก็มีเท้าที่มีพื้นที่กว้างเพื่อไม่ให้จมลงไปในทรายตอนมันเดินค่ะ ส่วนสุนัขจิ้งจอกทะเลทรายก็มีใบหูใหญ่ มีขนที่ใบหูเพื่อป้องกันไม่ให้ทรายเข้าหู และมีจมูกที่ยาวเพื่อช่วยระบายความร้อนในร่างกายค่ะ ใช่แล้วค่ะรับบี้และในทะเลทรายนะคะยังมีสิ่งมีชีวิตอื่นอะไรอีกบ้างคะ และสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นมีการปรับโครงสร้างลักษณะอย่างไร จึงจะดำรงชีวิตอยู่ในทะเลทรายได้คะ อ๋อ ยังมีพืชในทะเลทรายค่ะ เช่น กระบองเพชร มีการปรับโครงสร้างและลักษณะของใบ โดยการลดรูปใบให้มีขนาดเล็ก แหลม แข็งคล้ายหนาม เพื่อลดการสูญเสียน้ำ และมีการกักเก็บน้ำภายในลำต้น ทำให้มีลำต้นอวบน้ำค่ะ รับบี้ตอบได้ครบถ้วนเลย เยี่ยมมากเลยค่ะ นักเรียนคะ ในใบความรู้เนี่ยยังมีสิ่งมีชีวิตอะไรที่เรายังไม่ได้พูดถึงไหมคะ สัตว์จำพวกนกค่ะคุณครู ใช่แล้วค่ะ จริงๆ แล้วสัตว์จำพวกนกเนี่ยก็มีอยู่ด้วยกันหลายชนิดเลยนะคะ เช่น นก ไก่ แล้วก็เป็ดค่ะ สัตว์เหล่านี้เนี่ยก็มีโครงสร้างลักษณะบางอย่างเหมือนกัน แต่บางอย่างก็แตกต่างกันนะคะ เช่น ลักษณะของตีนก็มีความแตกต่างกันนะคะ ทีนี้นักเรียนและรับบี้สามารถบอกครูได้ไหมคะว่า ตีนของสัตว์เหล่านี้มีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง อ๋อ ตีนของนกส่วนใหญ่จะมีนิ้วตีนข้างละ3 นิ้ว และข้างหลัง1 นิ้ว รวมเป็น4 นิ้วค่ะ นกประหลอดหัวโขนที่รับบี้เจอก็มีตีนแบบนี้ค่ะทำให้มันเกาะกิ่งไม้ได้ดีค่ะ ใช่แล้วค่ะรับบี้ แล้วตีนของเป็ดและไก่ล่ะคะ มีลักษณะอย่างไร ตีนไก่นะคะ ก็มีนิ้วตีน4 นิ้วเช่นเดียวกันกับนกค่ะ แต่นิ้วตีนไก่เนี่ยจะมีโครงสร้างลักษณะหนาแข็งแรงทำให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิตบนพื้นดิน แล้วก็ช่วยในการคุ้ยเขี่ยอาหารบนพื้นดินได้สะดวกค่ะ แล้วเป็ดล่ะคะ นักเรียนคิดว่าเราสามารถพบเป็ดในแหล่งที่อยู่ใดได้บ้างคะ ใช่แล้วค่ะ เราก็สามารถที่จะพบเป็ดได้ทั้งบนพื้นดินแล้วก็ในแหล่งน้ำเลยนะคะ แล้วโครงสร้างลักษณะของตีนเป็ดมีความเหมาะสมกับการดำรงชีวิตทั้งบนพื้นดินและแหล่งน้ำอย่างไรบ้างคะรับบี้ตอบได้ไหมคะ รับบี้ตอบได้ค่ะ ตีนเป็ดจะมีพังผืดระหว่างนิ้วตีน ตีนแบนทำให้เดินบนพื้นดินได้ และยังทำให้ว่ายน้ำได้ด้วยนะคะทำให้มันสามารถดำรงชีวิตทั้งบนดินและแหล่งน้ำได้ค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะรับบี้ โอเคนะคะ เดี๋ยวฉันรู้อะไร เดี๋ยววันพรุ่งนี้เนาะถ้าครูติ๋มให้นะคะ ก็จะมาตอบคำถามฉันรู้อะไรนะคะ เด็กๆเปิดกล้องค่ะเปิดกล้องค่ะโอ้โหเปิดกล้อง18 คนนะคะ วันนี้18 คนเปิดกล้องค่ะนับ1 2 3โอเค1 2 เมื่อกี้มันย้อนแสงใช่เอาใหม่ โอเคเอาใหม่1 2พร้อมยังโอเคโอเควันนี้อันนี้ไปไหนโอเคคาบนี้เอาไว้เท่านี้นะคะคาบต่อไปแล้ว ค่ะสวัสดีครับบ๊าย ส บา วัสดี ย ค่ะบ๊ายบายเด็กๆทานข้าวนะคะดักทานข้าวนะคะ